สวัสดีครับคลิปนี้มาด่วนๆนะครับมานำเสนอหรือแชร์ไอเดียการประหยัดไส้กรองประหยัดเงินนะครับผมมีการใช้แบบ DIY ใช้ไส้กรองเสี่ยมี่ซึ่งตัวนี้เป็นไส้กรองเสี่ยมี่ปลอมนะครับซึ่งใช้มาค่อนข้างยาวนานก็เจอว่ามีวิธีการประหยัดไส้กรองที่พอจะแชร์ไอเดียได้แล้วก็ใช้งานอย่างคุ้มค่าผมมีใช้เครื่องฟอกอากาศเสี่ยมี่ด้วยนะเป็นรุ่น 3C นะครับซึ่งปกติไส้กรองเสี่ยมี่เวลาที่เราใช้ไปเรื่อยๆเขาก็จะมีตัววัดปริมาณความเต็มของไส้กรองถ้าไส้กรองเต็มจะมีไฟสีแดงขึ้นนะครับไอเดียผมคืออันดับแรกถ้าเกิดคุณคิดว่าไส้กรองของคุณยังไม่เต็มพอเพราะว่าไฟแดงที่โชว์มาเป็นการวัดนับถอยหลังจากการเปิดนะยิ่งเปิดนานเปิดจะมีฝุ่นหรือไม่มีฝุ่นก็แล้วแต่พอเปิดนานไปเวลาเขาจะลดอายุเขาก็จะใช้งานไปเรื่อยๆถูกไปเรื่อยๆพอเต็มเขาก็จะเตือนนะครับจริงๆไส้กรองยังใช้งานได้อยู่นะคุณสามารถกดรีเซ็ตไส้กรองแล้วใช้ต่อได้นะครับแต่ว่าบางทีถ้าฝุ่นเยอะจริงๆอาจจะทำงานหนักนะครับตัวไส้กรองลมไม่ผ่านพัดลมของเครื่องฟอกอากาศก็จะทำงานหนักคุณต้องประเมินดูว่าลมที่ออกจากไส้กรองเสี่ยมี่ปกติหรือเปล่านะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าลมออกน้อยแสดงว่าพัดลมทำงานหนักอยู่ก็ควรจะเปลี่ยนไส้กรองได้แล้วอันนี้คือไอเดียที่1นะครับรีเซ็ตไส้กรองนะไอเดียที่2ให้คุณถอดไส้กรองตัวนี้นะครับซึ่งไส้กรองตัวนี้เนี่ยผมก็เอามาจากเครื่องฟอกอากาศเสี่ยมี่ที่ผมใช้อยู่ของแท้คุณสามารถถอดไส้กรองอากาศของแท้ที่ออกจากเครื่องที่คุณคิดว่ายังไม่เต็มเนี่ยมาใส่แบบนี้ก็ได้นะครับใส่แบบนี้แล้วก็เป็นพัดลมดูดอากาศแบบ DIY ที่ผมทำแบบนี้เอาไส้กรองที่คิดว่าเต็มแล้วเครื่องบอกว่าเต็มแล้วเอามาใส่แบบนี้แล้วก็เอาพัดลมดูดอากาศดูดถ้ามีลมออกมาแสดงว่าไส้กรองมันยังไม่เต็มนะครับก็สามารถใช้งานได้ประหยัดด้วยนะครับคุณก็จะมีไส้กรองที่เอามารียูสแบบนี้ส่วนตรงนี้ก็ฝุ่นตรงนี้เช็ดออกได้ครับมันเป็นฝุ่น PM10ฝุ่นทั่วๆไปฝุ่นใหญ่ที่มันเกาะอยู่ด้านนอกก็พัดชุบน้ำมาเช็ดออกได้เลยคุณจะสามารถรียูสไส้กรองได้และประหยัดดีนะครับอีกไอเดียหนึ่งที่คุณสามารถทำได้คือใช้แบบนี้เลยคุณซื้อไส้กรองปลอมที่คิดว่าน่าเชื่อถือนะครับเป็นแค่ HEPA สามารถกรอง HEPA ได้แล้วก็เอามาใส่พัดลมดูดอากาศแบบนี้เลยอันนี้คือ DIY นะครับแล้วก็ไปตั้งมุมห้องมันอาจจะไม่สวยแต่ก็ใช้งานได้จริงใช้งานได้แน่นอนผมทดสอบแล้วก็ประหยัดด้วยคุณก็จะมีเครื่องฟอกอากาศตัวที่เป็นของแท้แล้วก็เครื่องฟอกอากาศตัวช่วยที่เอาไว้ตั้งที่มุมห้องหรือมุมบ้านไกลๆหน่อยสามารถทำงานได้ปกติทำงานได้จริงสังเกตดูตรงนี้คุณจะเห็นว่า PM 2.5 มันลดลงเรื่อยๆนะครับลดลงแบบนี้แสดงว่าก็ใช้งานได้ผลถ้าเกิดคุณเอาไว้ตั้งที่บ้านหรือตั้งที่ในห้องโถงมันจะเป็นอีกแรงหนึ่งที่ช่วยกรองฝุ่นได้ฝุ่นจะถูกดักอยู่ที่ไส้กรองตรงนี้แน่ๆนะครับแล้วก็ทำให้ห้องอากาศบริสุทธิ์มากขึ้นนะครับประหยัดด้วยงบลงทุนของตัวนี้ทั้งเซตนี้นะครับอยู่ที่ราคาประมาณ 1,300 ถึง 1,500 บาทเท่านั้นเองทั้งที่เครื่องฟอกอากาศแบบเต็มรูปแบบยี่ห้อดังอยู่ที่ราคาประมาณ 4,000 กว่าบาทเลยนะครับตอนนี้นะก็ถือว่าโอเคครับใช้งานได้ดีแบบนี้ DIY แล้วทนกว่าด้วยนะทนถึกเปิดได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยพัดลมดูดอากาศเขาเอาแบบมาให้ทำงานหนักอยู่แล้วสังเกตดูเวลาที่เราเปิดพัดลมดูดอากาศตามผนังเราก็เปิดไว้ไม่ต้องสนใจเลยครับเขาก็ทำงานตลอดเวลาทำงานแบบนี้เลยก็ถือว่าโอเคเยี่ยมครับไอเดียแบบนี้ผมชอบมากๆแล้วก็สามารถที่จะใช้งานได้เต็มที่ตลอดเวลาเป็นวิธีที่น่าเชื่อถือแล้วก็มั่นใจได้ครับพัดลมออกแบบมาค่อนข้างดีแล้วก็ไม่ร้อนด้วยนะครับสังเกตดูเวลาที่คุณมาดูตรงเนี้ยถ้ามีลมออกมานะตัวมอเตอร์เขาจะไม่ร้อนอย่างมากก็แค่อุ่นๆแต่ตอนเนี้ยอากาศมันปกติมันไม่ร้อนพัดลมก็ไม่ร้อนแน่ๆนะครับถ้าเกิดว่าตรงนี้มีอุ่นก็อุ่นแค่นิดเดียวเพราะว่าลมมันผ่านตัวมอเตอร์อยู่ตลอดเวลามันช่วยทำให้มอเตอร์เย็นนะครับก็เป็นอีกวิธีหนึ่งอีกโซลูชันหนึ่งที่ผมยืนยันแล้วก็แนะนำครับท่านใดที่คิดว่าจะรียูสหรือว่าจะเซฟเงินให้ถึงที่สุดเนี่ยแนะนำเอาไส้กรองเดิมที่เอาออกมาจากเครื่องแท้เอามารียูสนะครับจะประหยัดมากขึ้นหรือใช้เครื่องแท้แค่เครื่องเดียวแล้วก็มีเครื่องตัวช่วยแบบนี้อยู่ที่ห่างไกลที่คุณคิดว่าบริเวณที่รับได้เพราะว่าการวางแบบนี้มันไม่สวยแต่ก็เป็นทางออกที่ดีสำหรับคนที่งบน้อยนะครับถ้ามีคำถามคอมเมนต์ได้เลยเดี๋ยวจะรีบทดสอบแล้วมาตอบเพิ่มให้ขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ